สตอรี่เรื่องสยองก่อนที่เราจะไปฟังฝากกดและกดติดตามด้วยนะครับคุกผีสิงแห่งฟิลาเดลเฟียเรือนจำอีสเตอร์สเตทเพนเทนเชอรีที่คุมขังสุดหลอนในอเมริกาในใจกลางเมืองฟิลาเดลเฟียอันแสนวุ่นวายมีอาคารหลังหนึ่งที่ดูภายนอกเหมือนปราสาทขนาดใหญ่แต่ที่จริงแล้วมันคือเรือนจำอีสเตอร์สเตทเพนเทนเชอรีซึ่งเป็นหนึ่งในเรือนจำที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเรือนจำผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในอเมริกาพร้อมกับประวัติศาสตร์ต่ออันดำมืดของมันที่ดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้ที่มาประวัติเรือนจำอีสเตอร์สเตทฟิลาเดลเฟียเรือนจำอีสเตอร์สเตทถูกสร้างขึ้นในปี คศ 1829 ด้วยสถาปัตยกรรมแบบฟื้นฟูกอธิกรีวิวนับเป็นเรือนจำแห่งแรกที่เริ่มการใช้ระบบคุมขังนักโทษแบบแยกกันอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดซึ่งเน้นย้ำว่าเป็นการปฏิรูประบบเรือนจำรูปแบบใหม่ไม่เน้นการลงโทษและใช้กฎระเบียบควบคุมเพียงเล็กน้อยนักโทษชื่อดังของที่นี่ก็ได้แก่เจ้าพ่ออย่างอันคาโปนหรือโจรปล้นธนาคารวิลลิสตันเป็นต้นเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วที่นี่ก็ขึ้นแท่นกลายเป็นอาคารสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดและมีราคาแพงที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาในสหรัฐอเมริกาด้วยงบสูงถึง $800,000 สหรัฐและกลายเป็นต้นแบบเรือนจำอื่นอีกกว่า 300 แห่งทั่วโลกระบบขังเดี่ยว Sentry System อันโด่งดังเรือนจำแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของระบบ Pennsylvania System หรือระบบขังเดี่ยว Sentry System โดยเชื่อว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของกระบวนการฟื้นฟูนักโทษที่ได้ผลที่สุดมีโอกาสที่นักโทษจะสำนึกตนได้เร็วที่สุดผู้คุมจะถูกกำหนดให้ไปตรวจเยี่ยมผู้ต้องขังทุกคนทุกวันและมีผู้ดูแลที่ได้รับคำสั่งให้ไปพบผู้ต้องขังแต่ละคนวันละ3 ครั้งทุกห้องขังมีห้องน้ำแยกเป็นของตัวเองมีพื้นที่ออกกำลังกายส่วนตัววันละ1 ชั่วโมงมีอาหารมื้อใหญ่3 มื้อต่อวันเรียกได้ว่าเรือนจำอีสเตอร์สเตทนั้นเป็นดังสวงสวรรค์เลยเมื่อเทียบกับที่อื่นๆแม้จะฟังดูดีแต่การที่นักโทษจะต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวกินข้าวคนเดียวออกกำลังคนเดียวห้ามพูดคุยกับผู้คุมทุกคนจะต้องสวมรองเท้าผ้าสักหลักเพื่อให้เดินได้เงียบที่สุดหนังสือเล่มเดียวที่อนุญาตให้อ่านได้ก็คือพระคัมภีร์เท่านั้นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบสันโดษแบบสุดกูนี้แทนที่จะทำให้นักโทษได้มีโอกาสทบทวนและสำนึกผิดในสิ่งที่ตนกระทำกลายเป็นสิ่งที่เร่งเร้าให้วิกลจริตหนักขึ้นไปอีกไม่เพียงแค่นักโทษเท่านั้นผู้คุมเองก็ได้รับผลกระทบทางจิตใจไม่ต่างกันและกลายเป็นว่าพวกเขาเริ่มออกแอบกระบบการทรมานทั้งร่างกายและจิตใจเพิ่มขึ้นเช่นการสาดน้ำเย็นจัดใส่ผู้ต้องขังในช่วงหน้าหนาวมัดนักโทษไว้กับเก้าอี้หุ้มด้วยหนังเป็นเวลาหลายวันและสำหรับนักโทษที่พฤติกรรมไม่ดีก็จะได้รับการขังเดี่ยวสุด Exclusive ใน The Hole หลุมลึกที่ขุดไว้ใต้ห้องขังหมายเลข 14 ปราศจากทั้งแสงมนุษย์และได้รับอาหารเพียงเล็กน้อยพอประทังชีวิตเท่านั้นประมาณ2 สัปดาห์ในที่สุดระบบขังเดี่ยวก็มาถึงจุดจบและถูกยกเลิกไปเพราะความโหดร้ายที่รุนแรงกว่าการทำงานทางร่างกายประกอบกับเรือนจำเริ่มเกิดความแออัดยัดเยียดที่นี่จึงถูกเปลี่ยนมาใช้ระบบคุมขังแบบระบบนิวยอร์กซิสเต็มหรือก็คือผู้ต้องขังจะต้องใช้ห้องขังร่วมกันและได้รับอนุญาตให้พูดคุยกันได้ในที่สุดและหลังจากเปิดใช้เรือนจำมาอย่างยาวนานถึง142 ปีมันก็ถูกปิดตัวลงและกลายมาเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาจากเรือนจำสู่หนึ่งในสถานที่ที่เฮี้ยนสุดหลอนแห่งอเมริกาด้วยความที่มันเคยถูกเป็นสถานที่แสนโหดร้ายในการทำงานผู้คนจำนวนมากเลยนิยมเข้ามาพิสูจน์ความกล้ากันที่นี่และมีรายงานจำนวนนับไม่ถ้วนเกี่ยวกับเสียงกรีดร้องเสียงยงกระซิบเสียงฝีเท้าที่ไม่สามารถระบุที่มาได้ความรู้สึกเหมือนมีใครแอบเดินตามอยู่ตลอดเวลารวมถึงวิญญาณของอดีตผู้คุมที่ยังหลอกหลอนไม่ไปไหนอีกด้วยส่วนเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดของที่นี่คือเรื่องของช่างทำกุญแจคนหนึ่งที่ได้รับหน้าที่ให้มาปลดล็อกประตูห้องขังบล็อก 4ซึ่งถูกปิดไปนานกว่า140 ปีเขาเล่าว่าวินาทีที่กำลังปลดกุญแจออกนั้นคล้ายกับว่ามีพลังรุนแรงบางอย่างแผ่พุ่งออกมาจนเขาไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ชั่วขณะหนึ่งและยังเจอกับใบหน้าเจ็บปวดทรมานของนักโทษติดอยู่บนกำแพงด้วยแม้ทุกวันนี้ที่นี่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้แล้วแต่เหตุการณ์ลึกลับและเรื่องราวอาถรรพ์ของที่นี่ก็ยังคงถูกพบเห็นกันอยู่เรื่อยๆสตอรี่เรื่องสยองขอบคุณที่รับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ